รับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY BIY CIY ค่ะ Do it yourself build it yourself craft it yourself ทำเองสร้างเองในแบบฉบับของตัวเอง และตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับซีรีส์ My Hands My Home โปรเจกต์บ้านที่เราจะเปลี่ยนบ้านทั้งหลังด้วยมือของเราเอง แล้วตอนนี้ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 5 ของ The Living Room แล้วนะคะ ซึ่งเป็นภาคต่อของ EP ที่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรายังสร้างโซฟาเดี่ยวไซมูจิของเรายังไม่เสร็จนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำต่อให้เสร็จกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ขอย้อนความไปในสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะคะ สิ่งที่เราต้องทำและเราทำเสร็จไปแล้วก็คือการสร้างเฟรมไม้โซฟาเดี่ยวของเราค่ะ และในสัปดาห์นี้เรายังมีอีก2สิ่งที่เราต้องทำก็คือการทำเบาะนั่งและพนักพิงด้วยโฟมและการเย็บปลอกหุ้มโซฟาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยเพื่อนๆ คะ ตอนนี้โฟมที่เราสั่งมาก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นโฟมที่เป็นส่วนของเบาะรองนั่งแล้วก็พนักพิงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเย็บตัวเบาะของเราก่อนนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะทำเบาะนั่งสำหรับตัวโซฟาเดี่ยวของเรานะคะ ก็จะมีตัวโฟมนะคะจะแบ่งเป็น2ชั้นนะคะก็ตัวนี้ความหนาแน่นที่ดี28นะคะจะเป็นตัวพนักพิงนะคะแล้วก็จะมีโฟมก้อนที่อยู่ด้านล่างนะคะจะมีความหนาแน่นที่ดี30-32แล้วก็ดี28เราใช้เป็นท็อปนะคะเพื่อจะได้นั่งแล้วมีความนุ่มนิดนึงแล้วส่วนนี้จะเป็นตัวใยฟูนะคะเดี๋ยวเราจะมาแรปตัวโฟมของเรานะคะเพื่อให้มีผิวสัมผัสเวลาเรานั่งไปมันก็เหมือนยุบตัวนิดนึงเนาะนุ่มๆส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นผ้ากาวิลาเน่ค่ะเพื่อนๆผ้ากาวิลาเน่ก็คือด้านหนึ่งมันจะมีตัวกาวอยู่นะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมก็คือปกติเขาจะเอาไปรีดติดผ้าเนาะตัวนี้เราก็จะรีดติดตัวเบาะของเรานะคะเพื่อที่จะห่อหุ้มตัวเบาะของเราชั้นหนึ่งก่อนที่เราจะเย็บตัวผ้าบุโซฟานะคะแล้วก็นี่เป็นตัวสปันบอลค่ะสปันบอลก็คือเหมือนกับถุงที่เขาเอามาทำพวกถุงในห้างนะคะถ้าเราไม่ใช้ถุงพลาสติกมันก็จะมีพวกสปันบอลแบบนี้แต่อาจจะแบบว่าบางกว่าเนาะที่เขาเย็บถุงแทนถุงพลาสติกค่ะก็ขั้นตอนวิธีจะต้องทำยังไงบ้างก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะเริ่มต้นเลยนะคะเราจะทำการหุ้มตัวเบาะพนักพิงของเรานะคะหรือว่าตัว backrest นะคะซึ่งเราจะหุ้มโดยการใช้ตัวใยฟูตัวนี้นะคะ2รอบใยฟูของเราเนี่ยมีความหนาประมาณ1 นิ้วนะคะถ้าหุ้ม2รอบมันก็จะได้ดูแบบว่าแน่นๆแล้วก็เวลาใส่ไปในตัวผ้าที่เราเย็บแล้วนะคะผ้าหุ้มเบาะที่เราเย็บแล้วมันจะได้ดูสวยงามนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการหุ้มตัวเบาะพนักพิงของเรากันค่ะก่อนอื่นก็ต้องตัดตัวใยฟูก่อนนะคะค่อนข้างตัดยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันฟูเนาะแล้วก็มันก็จะหนาๆนิดนึงของเราก็ประมาณว่ากะเอานะคะเราจะตัด2ผืนนะคะใยฟูตัวนี้เราสั่งซื้อมาเป็นม้วนนะคะเพื่อนๆเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อแบบเป็นเมตรมันจะค่อนข้างที่จะแพงมากกว่านะคะม้วนของเราที่ซื้อมาก็30 หลานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากที่เราทำตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำโซฟาที่เป็น3 ที่นั่งอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าซื้อมารอบเดียวเลยจะดีกว่าก็เราก็จะตัดอันนี้เป็น2 แผ่นนะเราก็จะใช้แผ่นแรกเทียบกับแผ่นเทียบตัดไปเลยนะคะอันนี้ไม่ได้ซีเรียสมากก็จะต้องเป๊ะนะคะเพราะว่ามันดึงได้นิดนึงนะหมายถึงว่าเวลาที่เราห่อเนี่ยเราสามารถจะยืดตัวใยฟูได้นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเราตัด
แล้วมันขาดเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะดึงได้นะ หลังจากที่ตัดใยฟูเรียบร้อยแล้ว เราก็นำใยฟูทั้ง2แผ่นมาหุ้มกับโฟมที่เตรียมไว้โดยเราได้มีการตัดมุมของใยฟูเพื่อให้สามารถพับเข้ามุมได้ง่ายและไม่ให้เหลือเศษในการตัดทิ้งค่ะเมื่อได้เหลี่ยมมุมเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางบนผ้ากาวิลาเน่เพื่อหาขนาดในการตัดให้เพียงพอต่อการหุ้มในสเต็ปต่อไปค่ะการหุ้มครั้งนี้ไม่ต้องมีการเย็บใดๆค่ะเพียงแค่ใช้เตารีดลงไปที่แผ่นผ้ากาวิลาเน่ความร้อนจะทำให้กาวที่มีอยู่ในแผ่นละลายและติดกับชิ้นงานง่ายๆแบบนั้นเลยค่ะผ้ากาวิลาเน่คือวัสดุเสริมทรงที่ผลิตจากใยสังเคราะห์มีลักษณะคล้ายกระดาษหรือผ้าเนื้อแน่นนิยมใช้รีดติดด้านในผ้าเพื่อเพิ่มความหนาความอยู่ทรงและความแข็งแรงให้กับชิ้นงานเช่นสาบเสื้อปกคอเสื้อขอบกระเป๋าเหมาะสำหรับงานตัดเย็บและงานฝีมือทั่วไปซึ่งจะมีทั้งแบบมีกาวและไม่มีกาวค่ะโอเคค่ะตอนนี้ตัวพนักพิงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราหุ้มนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไม่หลุดแน่นอนค่ะคือความต้องการของเราก็แค่ตัวผ้ากาวิลาเน่ก็คือจะช่วยหุ้มตัวใยฟูให้อยู่กับตัวฟองน้ำที่อยู่ด้านในนะคะโดยที่ไม่หลุดออกมาเนาะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเย็บตัวผ้าเบาะโซฟากันนะคะก็เดี๋ยวเรามาหุ้มตัวเบาะนั่งกันต่อเลยสำหรับเบาะนั่งแทนที่จะหุ้มด้วยผ้ากาวิลาเน่ทั้งก้อนเหมือนพนักพิงเราเลือกละด้านล่างไว้โดยใช้เป็นผ้าสปันบอนแทนเพราะจะมีความหนาความเหนียวการอยู่ทรงที่มากกว่าโดยส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ต้องสัมผัสกับแผงรองนั่งของเก้าอี้เราเลยคิดว่าควรที่จะต้องมีความแข็งแรงมากเป็นพิเศษสปันบอนที่เราเลือกใช้มีความหนาอยู่ที่100 กรัมซึ่งผ้ากาวิลาเน่สามารถรีดติดลงไปบนผ้าสปันบอนได้เช่นกันค่ะค่ะเพื่อนๆตอนนี้เบาะนั่งของเรากับตัวพนักพิงของเราก็หุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีความนุ่มแบบที่เราอยากได้เลยค่ะก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปตัดเย็บผ้าคลุมโซฟาของเรากันนะคะโหนุ่มสบายมากเลยก็เดี๋ยวไปเย็บผ้าคลุมโซฟากันค่ะในการเย็บปลอกผ้าหุ้มโซฟานั้นเราได้ทำการเผื่อผ้าให้มีขนาดความกว้างกว่าฟองน้ำ 2-3 เซนติเมตรโดยรอบและได้ทำการตัดแยกชิ้นผ้าเป็นส่วนๆเพื่อให้เย็บง่ายขึ้นโดยเราได้ทำต้นแบบใส่กระดาษไว้เพื่อให้ง่ายต่อการตัดผ้าเมื่อได้ผ้าครบตามชิ้นส่วนที่ต้องการแล้วให้เริ่มต้นด้วยการเย็บขอบทั้ง4ด้านให้ติดกันหลังจากนั้นนำขอบที่เย็บได้ไปเย็บติดกับชิ้นหน้าจากนั้นให้เพื่อนๆแบ่งซิปเป็น2 ส่วนโดยส่วนแรกจะติดกับชิ้นหน้าและขอบและอีกส่วนหนึ่งจะติดกับผ้าชิ้นหลังก่อนที่จะทำการเย็บติดกันหลังจากนี้ค่ะเราได้มีการเพิ่มเทปตีนตุ๊กแกไว้ที่ชิ้นหลังของเบาะนั่งด้วยเพื่อป้องกันการขยับตัวของเบาะเวลาเรานั่งส่วนหนึ่งจะเย็บติดอยู่บนผ้าอีกส่วนจะติดอยู่กับไม้รองนั่งค่ะหลังจากติดซิปเสร็จแล้วเราจึงได้นำเอาส่วนประกอบทั้งหมดมาเย็บเข้าด้วยกันก่อนที่จะทำการใส่หัวซิปและเย็บย้ำกดซิปอีกรอบนึงค่ะก็นี่นะคะหลังจากที่เราเย็บกดตัวซิปของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะลองรูดซิปดูนะว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองรูดซิปดูนะคะ
ก็รูดซิปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สรุปก็โอเคเนาะก็รูดซิปได้นะแต่อาจจะไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์มากนี่ตอนนี้ก็เบาะนั่งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเย็บก็ทำแบบเดียวกันนะคะก็คือสเต็ปเดียวกันหมดเลยกับไอตัวพนักพิงนะคะเดี๋ยวเราก็จะเย็บพนักพิงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยยัดตัวเบาะเข้าไปพร้อมกันทีเดียวนะคะ ในที่สุดโซฟาหนึ่งที่นั่งสไตล์มูจิของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว และนี่คือผลงานในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่าใช้จ่ายที่เราได้ใช้ไปในงาน DIY ครั้งนี้กันบ้างนะคะ ในตอนนั้นที่เราคิดทำโซฟาตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,990 บาท แต่ในตอนนี้ Index ได้ทำราคาส่วนลดพิเศษเหลือเพียง 3,990 บาท และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้ไปเป็นดังนี้ค่ะ โฟม 3,130 บาท ผ้า 802 บาท ใยฟู 409 บาท 50 สตางค์ ส่วนไม้เราไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว แต่เราจะทำราคาลงไว้ให้เพื่อให้ได้เห็นต้นทุนที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงอีก 1,500 บาทค่ะ ราคานี้ไม่รวมค่าเครื่องมือกาวหรืออะไรอื่นๆที่เราไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายครั้งนี้ที่เราได้ใช้ไปเป็นเงินทั้งสิ้น 5,841 บาท 50 สตางค์ และถ้าเราใช้ราคาที่มีส่วนลดพิเศษ 3,990 บาทคูณด้วยจำนวน 2 ชุดเป็นเงิน 7,880 บาท เราจะสามารถประหยัดไปได้ถึง 2,138 บาท 50 สตางค์กันเลยค่ะ และลองคิดดูนะคะว่าถ้าราคาไม่ได้มีส่วนลดเราจะประหยัดเงินไปมากถึง 6,000 บาทเลยทีเดียวแถมยังได้โซฟาในสีที่เราต้องการอีกด้วยค่ะ นี่คือทั้งหมดของการสร้างโซฟาเดี่ยวสไตล์มูจิของเราในสัปดาห์นี้ค่ะเพื่อนๆคิดว่าโซฟาเดี่ยวของเราเป็นยังไงบ้างคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะในสัปดาห์หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำไซด์เทเบิลหรือว่าโต๊ะข้างสำหรับโซฟาชุดนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ DIY แบบนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ Happy DIY ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย